อยู่กับรายการคุยกฎหมายกับทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัยสอนสิรินะคะเรามามีเรื่องที่จะต้องย้ำกันอีกนิดนึงสำหรับผู้สนับสนุนค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่โพคาริสเวทและปลากระป๋องซื่อสัตย์อยากให้สั่งซื้อค่ะเขาบอกว่าสั่งซื้อที่ 022949898 นะคะสำหรับ 10 คนแรกที่ซื้อจากสหพัฒน์โฮมเดลิเวอรี่เนี่ยจะได้รับกิฟต์เซตฟรีเพราะฉะนั้นต้องรีบโทรเข้าไปเลยนะคะและใครซื้อครบ750 บาทนะคะสำหรับสินค้าของซื่อสัตย์เนี่ยนี่เลยได้เสื้อซื่อสัตย์นะคะกฎหมายคือกฎแห่งความยุติธรรมกฎแห่งกรรมคือกฎแห่งชีวิตมีลายเซ็นอาจารย์เรียบร้อยอันนี้แจกฟรีสำหรับคนที่ซื้อสินค้าครบ750แต่ถ้าซื้อ1อย่างไม่ครบ750ก็ได้สั่งซื้อแลกซื้อได้ที่50 บาทตัวละ50 บาทถูกมากคนบอกขอเสียงเพลงล้นเก้าเผาพรุ่งนี้ค่ะเที่ยงครึ่งนะคะรายการฟ้าบ้านทุ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะคะไปฟังต้นฉบับเขาร้องเพราะว่าถ้าร้องนี่เดี๋ยวให้ร้องเปิดรายการดีกว่านะคะเอามาถึงเรื่องนี้ค่ะอาจารย์เรื่องของในครัวในบ้านอ่ะในความเป็นครอบครัวแล้วคำถามกฎหมายนี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะและแป๊บนึงค่ะ023080130-31นั้นรอสายแป๊บนึงหมดเลยครับทุกสายตั้งหลักไว้ให้ดีครับเพราะว่าถ้าสงสัยในเรื่องของการแต่งงานในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสมันมีข้อกฎหมายเหรอคะที่ต้องบังคับว่าอันเนี้ยถ้าหากว่าผิดปุ๊บคุณสามารถที่จะฟ้องหย่าอะไรต่างๆได้นี่ข้อกฎหมายกำหนดไว้เยอะแยะเลยสามีมีชู้ภรรยามีชู้ไอ้นั่นน่ะโอเคค่ะแต่เขาบอกว่าภรรยาเซ็กจัดเป็นผู้หญิงมาถามอะไรเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องอะไรเอาว่ามามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอแบบเซ็กจัดแล้วแบบสามีทนไม่ไหวแล้วขอเรื่องอะไรเกิดที่ไหนที่อินเดียค่ะไม่ใช่ประเทศไทยไม่ใช่แล้วถามว่านี่ถ้าคนนี้มาอยู่เมืองไทยสามีฟ้องหย่าบอกไม่ไหวแล้วโอ้โหฟ้าเหลืองทุกวันนะนี่ซิรินทายจะถามว่าไงจะถามว่ามันเป็นสาเหตุแห่งการฟ้องหย่าได้เหรอคะนี่ประเทศอินเดียก็ฟ้องหย่าถามว่าประเทศไทยเนี่ยมีไหมคะคือผมก็ยังไม่เคยเห็นนะว่ามีคำพิพากษาในประเทศไทยว่าสามีเนี่ยไปฟ้องหย่าภรรยาเพราะภรรยาเซ็กจัดแต่ภรรยาเนี่ยฟ้องหย่าสามีเพราะสามีเซ็กจัดมีด้วยเหรอมีครับเพราะเช้าสายบ่ายค่ำก่อนอาหารหลังอาหารอย่างนี้มีครับในประเทศไทยนะ แต่ภรรยาเนี่ยที่สามีไปฟ้องหย่าเพราะเหตุนี้ยังไม่มีคือหลักกฎหมายมันเป็นอย่างนี้แปลว่าการเป็นสามีภรรยาเนี่ยหลักกฎหมายก่อนสภาพแห่งกายมิอาจร่วมประเวณีได้เนี่ยเป็นเหตุฟ้องหย่าไม่ว่าจะเกิดจากอะไรที่ผู้ชายมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเองไม่สามารถร่วมประเวณีได้เช่นนกเขาหมดสภาพว่างั้นเถอะไม่ขันจุกไม่มีเลยอย่างนี้กฎหมายบอกว่าเป็นเหตุฟ้องหย่าได้นะหรือสภาพแห่งกายของผู้หญิงมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่อาจร่วมประเวณีได้คือแบบฉันแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วอะไรปฏิเสธตลอดเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่งงานกันนี่กฎหมายกำหนดว่าต้องอยู่ด้วยกันต้องกินด้วยกันต้องร่วมหลับนอนกันแต่งงานกันเสร็จภรรยาเอาสวดชินบัญชร 2,000 จบเยอะไปจนรุ่งสางทุกวันอย่างเงี้ยหรือสามีก็ไม่ยอมเลยนุ่งขาวห่มขาวภาวนาไสยเวทหลับเนตรสำรวมจิตไม่ยอมอะไรเลยพี่ไม่ยอมนะพี่ไม่ยอมกฎหมายบอกว่าทำให้การสมรสนั้นไม่สมบูรณ์เป็นเหตุฟ้องหย่าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมากไปก็ฟ้องได้มันเกินไปเช้าสายบ่ายค่ำมันเย็นก่อนอาหารหลังอาหารก่อนนอนหลังนอนตีสองตีสามเป็นยังไงตื่นมาฟ้าเหลืองอย่างนี้กฎหมายบอกว่าเป็นเหตุฟ้องหย่าไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายเพราะภาษากฎหมายเขาใช้มันทำให้เกิดการทุกข์ทรมานเพราะการสมรสการอยู่ร่วมกันทรมานไหมเล่าอะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้วไม่นอนน้อยนอนไหมเนี่ยรำคาญเอาล่ะเข้าใจแล้วค่ะพอแล้วนะคะเพราะว่าสายของคุณนงยาวรออยู่นะคะต้องขออภัยคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่เกิดในประเทศไทยหรอกเกิดที่ประเทศอินเดียก็เลยสงสัยว่าไอ้เรื่องแค่นี้นะมันเป็นสาเหตุของการฟ้องหย่าได้หรอนี่เท่าที่ดูเรื่องอ่านข่าวแล้วผมก็เห็นใจผู้ชายเนาะขนาดป่วยไปผ่าตัดเนี่ยอยู่โรงพยาบาลก็ยังบอกว่า
ไม่ยอม นิดนึง เอาเอาละค่ะคุณนงยาวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสิรินันท์ค่ะสิรินทาแล้วก็คุณวันชัยอะค่ะ ค่ะคุณนงยาวจังหวัดอะไรคะ ดิฉันอยู่จังหวัดประจวบค่ะ โอ้ประจวบเป็นไงตอนนี้ภาพเพิ่มคมชัดเสียงแจ๋ว เสียงดีมากเลยค่ะ แล้ว ค ค่ะ มชัดทุกอย่าง โอ้ แล้วเป็นไงดูแล้วสนุกไหมครับ คุยกฎหมายกับทนายวันชัยกับสิรินทา โอ้ยดิฉันได้ความรู้เยอะเลยค่ะ แล้วเป็นไหม ก็อาจารย์อะเก่งมากเลยค่ะ โอ้โหถึงใจไหมถึงใจไหม คุณสิรินทาอาจารย์น่ะเก่งมากดิฉันน่ะเป็นคนที่โดนทุกข์มานานแล้วค่ะ โอ้ย แล้ว ต้องหมดทุกข์แล้ว มา ค่ะ เปิดเจออาจารย์เขาว่าค่ะ เอาเลย อ่ะมีอะไรถามอาจารย์คะ ก็เรื่องเดี๋ยวขึ้นต้นนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ คือดิฉันมีที่ดินติดอยู่ถนนสาธารณประโยชน์นะคะ แล้วก็ดิฉันก็ถูกนายกอบต.มาถึงก็เอาแมคโครมาถึงสั่งขุด ดิฉันบอกว่าขุดไม่ได้นะคุณ เพราะที่ดิฉันน่ะติดถนน และที่ดิฉันถนนขยายแล้วสายไฟขยายแล้ว หมดแล้วเขตทางอ่ะเขาบอกว่าคุณไม่ต้องยุ่งเขาก็สั่งขุดทำลาย และดิฉันก็ไปฟ้องศาลปกครองอะค่ะ ค่ะ ร้องขอความเป็นธรรมศาลพิพากษามาเมื่อสิงหา54อะค่ะ ว่าให้คุณทำตรงไหนที่คุณขุดข้าวโฉนด คุณก็ต้องทำให้ตรงไหนที่ไม่นั่นคุณก็ต้องทำแนวเขตให้เขาใหม่ แต่ถ้าหากภายใน6 เดือน กระทรวงไม่อนุมัติอย่างหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งให้คุณก็ต้องกลบให้เขา แต่นี่มันก็เลยที่ศาลพิพากษามา2 ปีกว่าแล้วอะค่ะ สิงหานี่ครบ3 ปีแล้วนะคะ ค่ะ จะถามว่ายังไงคุณนงยาว ค่ะ มีพวกรออีก4 สาย จะถามว่า ค่ะ จะถามว่าดิฉันน่ะจะทำอย่างไรนะคะเมื่อศาลพิพากษาแล้วเขาก็ไม่ทำให้อ่ะค่ะ เพิกเฉย คืออย่างนี้นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ มีอธิการบดีจังหวัดหนึ่งนะ แห่งหนึ่งนะศาลยังลงโทษจำคุกเลย เพราะศาลมีคำพิพากษาเขามีคณะกรรมการวินิจฉัยแล้วว่า ให้เขากลับเข้ารับราชการ แต่ตัวอธิการบดีไม่ยอมทำอะไร เหมือนกันกรณีของคุณเนี่ยถ้าศาลมีคำพิพากษาจริงๆว่านายกอบต.จะต้องทำ1 2 3และไม่ทำเนี่ยฟ้องคดีอาญาเลยครับ เพราะในความเห็นของผมส่วนตัวของผมเนี่ยการที่เป็นนายกอบต.อยู่นึกสนุกไปเที่ยวขุดที่ดินของคนนู้นขุดที่ดินของคนนู้นลองมาขุดของทนายวันชัยที่จะเอาติดคุกให้ดู เขาก็ไม่กล้าอีกแล้วค่ะ อะไร ก็นี่ไงถึงบอกว่าชาวบ้านเนี่ยที่แบบไม่รู้อะไรอะใครจะมากด ไม่ ที่กรมเห สิ ตุ ริ ได้ น ไง ทาลองดูว่าที่ดินของเราอยู่ให้เป็นนายกอบต.เอาแมคโครมาขุดบ้าเลย ก็เห็น ก็ เป็น ที่ดินของคุณหรือเปล่าครับ ที่ดินของดิฉันค่ะ เขามีสิทธิ์มาบุกรุกไหมครับ ดิฉันก็ห้ามเขาก็บอกว่าเขามีสิทธิ์สั่งขุด เอ้ยที่ดินของเราโฉนดของเราแล้วเป็นที่ของเราแน่นอนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของคุณไม่ว่าจะเป็นของผม ไม่ว่าจะเป็นของใคร ไม่ว่าจะเป็นนายกอบต.หรือนายกรัฐมนตรี ถ้าลุกล้ำเข้ามา ติดคุก ทีนี้ดิฉันน่ะยังไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าผู้ว่าก็พวกเขานายอำเภอก็พวก เฮ เขา ้ย ตอนนี้ ศาล มีแล้ว ไม่ใช่พวกเขาหรอกศาลไม่ใช่พวกเขา และที ศา นี้ ลก็ไม่ใช่ศาลหลักเมือง เราจะไป และดิ เรา ฉัน ฟ้อง ก็ ต่อได้ไหม เค อาจาร ย ย์ ผมว่า ดิฉันเค ให้ ย ทนายคุณป้าคุณนงยาวให้ทนายความฟ้องซะเลย ดิฉันสู้เขามาจนหมดเงินแล้วอะค่ะเนี่ย เอา ดิฉัน ตาย อยากจะปรึกษาอาจารย์เนี่ยว่าดิฉันจะทำอย่างไร เพราะว่าฉันหมดหนทาง และยังมาขุดใหม่ของดิฉันอีกนะคะ มาขุดอีก มาขุดอีกค่ะ เอาไปขอให้สภาทนายความนี่เขาจัดทนายความช่วยเหลือคุณป้าที่ ไปที่สภาทนายความเลยค่ะ ไปเลยปรึกษาสภาทนายความที่ประจวบเขาก็มี โอ้ยประจวบดิฉันไปมาจนทางลึกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาพวกเดียวกันหมด ทนายก็พวกเดียวกัน ทั้งหมดเขาถึงกันหมด เพราะว่าอยู่ใต้อำนาจผู้ว่าค่ะ โอ้ยเวรกรรมประเทศไทย ทีนี้ดิฉันน่ะ ไปหาคอสชดีไหม ดี วันซืนนะดิฉันไปหามาเขาก็ส่งดิฉันไปที่ประตู4
ส่งไปที่ประตูสี่ก็บอกว่าคุณ เอาคุณป้า ป้า เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์เนอะ ค่ะ เดี๋ยวขอเบอร์ไว้นะคะ อ่า เป็นเรื่องความ ขอบคุณมาก ความเดือด นะคะ ร้อนที่คน เพราะเล่าแล้วยาว หาทางออกไม่ได้อาจารย์ เข้าใจ บงที ครับ แบบ เข้าใจ อย่างนี้ยบอกชาวบ้านไงที่อาจารย์บอก นี่ไง มันจะต้องมี คนจ ไอ้ นช้ำจิตไม่มีสิทธิ์ต่อรอง ขอร้องไม่ได้หรือหิวโหยถามหาตามประสาซื่อๆเจ้านายเขาถือโกรธเคือง เจอปลาเขาว่าเต่าเราต้องว่าเต่าตาม แล้วมีความรุ่งเรือง ให้เราอยู่เป็นแมว อยู่เลี้ยงเชื่องคงเปลืองให้ข้าวปลาให้เราเนี่ยอาจารย์คือแบบมันแค่ อันเนี้ย น ผม แค่ ว่าระบบความยุติธรรมเนี่ยมันต้องปฏิรูปว่าทำยังไงคนยากคนจนเนี่ยจะมีสิทธิ์เข้าถึงกระบวนการยุติธรรม ถึงต้องมี ไม่ เป็น อย่าง สิท นั้น ธิ เนี่ยอย่าง คน คุณป้านงเยาว์นี่แกก็ลำบาก สิทธิคนจนเนี่ยเดี๋ยวต้องพรุ่งนี้ต้องเอามาเปิดซะแล้ว มันต้องหาวิธีอะนะไอ้ผมอยู่ๆทำรายการแล้วบอกเที่ยวไปว่าความมาถึงประจวบ ไม่ไหวนะก็ต้องมีในส่วนของหน่วยงาน มัน ที่ ไม่ไหว ที่จะช่วยเหลือได้นะคะ เอาเชิญสาย มา อื่น ถึงอีกสายหนึ่งนะคะ คุณดารินสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ดิ ห ฉั นู น มีเรื่องจะสอบถามอาจารย์ เดี๋ยวก่อน นะคะ อยู่จังหวัดอะไรถามก่อน อ๋อตอนนี้อยู่จังหวัดสตูลค่ะ สตูลเลย โอ้ ฟังโอ้ ค่ะ เป็นไงคะภาพชัดดีไหม อะไรนะคะ ภาพเสียงชัดดีไหมคะ ชัดค่ะชั ดูจาก ค่ะ ทางไหนคะดูจาก ดูจากเคเบิลค่ะ อ๋อเคเบิล โอ้ เคเบิล เค เค เบิ เบิ ล ลนะ เอา คะอ่ะถามเลยค่ะ แต่ตอนนี้หนูคือหนูแยกทางกับที่บ้านมา 5-6 ปีแล้วนะคะ แฟนหนูอยู่ที่ระยองนะคะ อืมครับ แล้วตอนนี้คือหลังจากที่หนูออกมาได้ประมาณปีหนึ่งเนี่ย แฟนก็พาผู้หญิงเข้ามาอยู่ที่บ้าน จดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่าที่แยกกัน หนู เนี่ย จดค่ะ แล้วแยกกัน หนูจดทะเบียน ก็ สมรส ไปจด คือ หย่า ห กั นู น แยกออกมาเฉยๆเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ อ่า ค่ะ แล้วก็มีบุตร3 คน อืม แต่สามีเนี่ยคือเขาส่งเสียบุตร อืม แต่คือมีหนูคนเดียวที่เขาไม่ได้ส่งเสียอะค่ะ ครับเขารัก ค่ะ ลู แล้ว ก ตลอดเวลาหนูอยู่กับเขาหนูก็ไม่เคยทำอะไรเพราะตัวหนูเองหนูเป็นเบาหวานชนิดที่ต้องฉีดยานะคะ ครับ หนูก็เลยตอนเนี้ยหนูก็ต้องใช้ยาตลอดชีวิตของหนูอะนะคะ ครับ อันนี้หนูลงมาอยู่สตูลหนูก็เลยต้องย้ายออกจากทะเบียนบ้าน แล้วก็เพื่อมาใช้บัตร30 บาท หาหมอที่สตูลเอา ครับ ค่ะ คำถาม อันนี้หนูคำถามของหนูนะคะ คือถ้าหากว่าหนูจะกลับไปอยู่ที่บ้านนะคือเขาไม่ให้หนูกลับไปอะค่ะ ยังไงเขาก็ไม่ให้หนูกลับ หนูกลับไปอยู่กับเขา หนูค่ะ ไม่ได้จะกลับไปแต่หนูว่าคือหนูก็รู้แล้วว่าเขามีครอบครัวใหม่ไปแล้วอะนะคะ คุณย้ายมาอยู่สตูลกี่ปีแล้วล่ะ ก็ย้ายมายังไม่ได้2 ปีอะค่ะ แล้วก็ลูก3 คนอยู่ที่ไหน อยู่กรุงเทพค่ะอยู่กับแม่ของหนู อยู่กับแม่เรา อยู่กับยาย ค่ะ อยู่กับยาย แล้ว ค่ะ สามีนั้นอยู่ที่ระยอง ค่ะ แล้วเขาก็มีภรรยาใหม่2 ปีแล้ว ค่ะโอ้4 ปีได้แล้วค่ะ 4 ปีแล้วไอ้บ้านที่ระยองเป็นบ้านใครล่ะ ก็บ้านที่ซื้อเอาไว้อะค่ะ มีรถ1 คันแล้วก็มีบ้าน1 หลัง ซื้อมาตอนที่แต่งงานอยู่ร่วม ค่ะ กัน ต กั อบ นที่ คุณ แต่งงานอยู่กับหนูนะคะ ทีนี้หนูอยากจะกลับไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นใช่ไหม ค่ะ ถามว่าจะกลับไปได้ไหม อ่าก ลับไปได้ครับ ปัญหาว่าจะเข้าบ้านได้หรือเปล่า ค่ะ เพราะบ้านหลังนี้ถ้าจะว่าไปแล้วซื้อมาตอนจดทะเบียนสมรสหลังจากจดทะเบียนสมรสเนี่ย คุณมีสิทธิ์ อ๋อ คุณมีสิทธิ์ ค่ะ เพียงแต่ว่าคุณจะไปสู้รบปรบมือไปอาละวาดกับเมียน้อยรวมทั้งสามีไหวหรือไม่ อันนี้ไม่กล้ารับประกัน แต่ว่า แล้วถ้าเกิดว่าหนูฟ้องหย่าล่ะคะ ได้ไหม ได้แล้วก็เอาบ้านหลังนั้นมาขาย แล้วก็เอาเงินแบ่งกัน ค่ะ ได้ เพราะว่าหนูอย่างหนูจะไปตกลงเรื่องหย่าเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ยอมทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ยอมบ้านนั้นราคาหลายตังค์ไหมครับ ก็หลายก็ไม่ได้ถึงล้าน แต่ว่าก็หลายแสนอยู่อะค่ะ ก็เกือบล้านนะคะ ติดจำนองอะไรหรือเปล่า ก็ยังอยู่ที่แบงก์อะค่ะ เข้าแบงก์เพราะว่าแฟนหนูเขาก็ทำงานค่อนข้างจะดีคือเงินเดือนเขาเยอะอยู่อะค่ะ ติดแบงค์นะแล้วจะขายแล้วมันจะเหลือกี่ตังค์อ่ะ คือการเรียกร้องอยากจะให้เขา ฮะ ดูแลเราด้วยอย่างนั้นใช่ไหมที่ถามเนี่ยอาจารย์ ก็ลูกเขาดูแลอยู่แล้ว แต่เขาดูแลลูก อืม แล้วพันยาที่จดทะเบียนนี่อาจารย์ถามจริงว่าสามีจะต้องดูแลไหมคะ ต้องดูแลสิครับ ถ้ายิ่งสามีเนี่ย ไป
ไปมีเมียน้อยเนี่ยถือว่าสามีผิด เพราะฉะนั้นเวลาเราฟ้องหย่าก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูได้นะ แล้วถ้าหากว่าหนูเกิดหนูจะฟ้องหย่าเขาเนี่ยหนูต้องใช้อะไรบ้างอะคะ ก็ใช้ทนายครับ ใช้ทนายแล้วก็ทนายก็คงเรียกสตังค์ส่วนจะเรียกเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะตกลงกับเขา แล้ว แล้ว จะ ถ้า มี แล้วเนี่ยคือปัญหาอีกอย่างของหนูนี่ก็คือหนูไม่มีเงินพูดจริง ๆ เพราะว่าหนูมาทำงานนี่หนูก็ไม่ได้เอาเงินเดือนคือหนูมาอาศัยเพื่อนอยู่ แล้วคิดว่าดูแลตัวเองได้ไหม ตอนเนี้ยเหรอคะ มันก็อายุหนูมันก็เยอะแล้วค่ะ มัน46ไปแล้วตอน แล้ว นี้ ดูแลตัวเอง ะ ได้ไหมดูแลตัวเองได้ มันดูแลได้อะค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีมากเพราะว่ามันอยู่คนเดียวก็ยังไม่ได้เลยทุกวันนี้ เอาอย่างนี้ คือต้องอึด อืม ตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธิใหม่ สู้ ค่ะ เพราะอายุเพิ่งจะยังไม่ถึง50เนี่ย ค่ะยังไม่ถึง ยังไม่ถึง50เนี่ยออกกำลังให้กระปี้กระเป๋าแข็งขันสู้กับเบาหวานให้ดี ไม่ใช่มานั่งกินยาเป็นกำมือเตรียมตายได้เลย อย่างนั้น ใช่ นะ ค่ะมันต้องฉีดยามันฉีดอย่างเดียวแล้วก็ฉีดมา23 ปีแล้ว ออกกำลังดูแลอาหารแล้วก็สู้ชีวิต ใช่เพ นะ ราะว่าถ้ากินยานี่เดี๋ยวนี้สุดท้าย ไป ต้อง หวัง ฟอกไต ฟ้องร้องเอาไอ้นู่นไอ้นี่บางทีไม่รู้ฝ่ายจะได้กันเล่นเอา นู่น เผลอๆเบาหวานขึ้นตาพอดีนะ ยัง เพราะ ไม่ ฉะนั้น ขึ้น ทางที่ดีในทัศนะของผมเนี่ยอึดสู้ทำมาหากิน มีก็ได้ก็เอาไม่ได้ แล้ เดี๋ยว ว แล้ ลู ว ก ตอนเนี้ยคะคุณวันชัยคะคือหนูอะสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งว่าถ้าหากว่าอย่างหนูแยกกับเขามานานๆอย่างเงี้ย จะมีสิทธิ์ให้เราเลิกกันไปได้เอง ไม่ได้ เลยห ไม่ได้ ไม่ ตราบใด นะคะ ที่ทะเบียนสมรสยังมีอยู่ยังเป็นสามีภรรยากันตลอดชีวิต อ๋อ ผู้หญิงที่มาอยู่นั่นก็ถือว่าชู้ อืม คุณเนี่ยของจริง ค่ะ เพียงแต่ของจริงเนี่ยมีแต่ทะเบียนไอ้ยายคนนั้นเนี่ยมันได้แต่ตัว ค่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าคุณอยากจะได้ทรัพย์สินก็ต้องไปฟ้องเสร็จแล้วก็เอาทรัพย์สินเนี่ยมาขายแล้วมาแบ่งกัน อ๋อ แต่มันเหนื่อยอะ ฟ้ง มัน ก็ เหนื่ คือ อย ต้องมีเงินด้วยใช่ไหมคะ มันเหนื่อยเพราะฉะนั้นทางที่ดีอึดสู้เดี๋ยวลูกเราโตแล้ว เดี๋ยวเขาก็ดูแลเรา งั้น ต่อ งั้นอย่างเงี้ยอีกเรื่องหนึงนะคะ ถ้าหากว่าเขาออกงานเนี่ย ถ้าเขาออกงานน่ะหนูกลับไปแสดงตัวได้ไหมอ่ะ ไปแสดงตัว คือคุณจะแสดงอะไรก็ได้ปัญหาว่าสามีกับคุณเนี่ยมันโอเคกันหรือเปล่า คุณจะแสดงจะมาเป็นยังไงจะเข้าบ้านจะอะไรได้ทั้งนั้นน่ะแต่ถามว่ามันจะสงบไหมเล่า อืม คุณเข้าใจไหม ข้าใจ ไปเดี๋ยวนี้ก็ได้เลยเข้าบ้านได้เลย แต่ปัญหาว่าจะอยู่ได้หรือเปล่า เข้าใจอาจารย์วันชัยพูดไหม เข้าใจค่ะเข้าใจ การแสดง คือ สิทธิ์ คุณอยากจะไปแสดงสิทธิ์อยากจะเอาทะเบียนไปโชว์อยากจะเข้าบ้าน แต่ปัญหาว่าสามีมันเอาด้วยไหมเรา อืม เข้าใจไหม จะเข้าใจค่ะ ใจ อันนี้ก็คือให้หนูอยู่ ใจมันเอากับเราไหม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก่อนเลย นี่ ตอนนี้ หลักเลยอึดสู้มันเลยเป็นผู้หญิงอ่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ เอางั้นนะ ค่ะ ไม่เป็นไร อ่า สู้ได้ค่ะเพราะเรากินแค่อิ่ม สวัสดีค่ะ เนาะใจเย็นๆนะคะ มีโรคประจำตัวด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณดารินนะคะ ทุกคนจะต้องสู้ค่ะ ปัญหาทั้งหลายทั้งปว บาง ง มี ที ไว้ มันไปซัดกับคนอื่นเหนื่อยบาง เห ที นื่อย เรา แล้วเสียเวลา เบาหวาน เสียเวลา ล่อเราตายก่อนเครียด นะคะอ้าวแหมเสียเวลาแล้วตอนนี้ก็หมดเวลาฉันด้วย อ้าวหมดเวลาแล้ว แล้วสายอีก4-5 สายทำไงอ่ะ ต้องรอเสาร์หน้าแล้วล่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราส่งข้อความว่าจะถามเรื่องอะไร เดี๋ยวทางน้องๆของเราก็จะจดเอาไว้ ขอโทษด้วย นะคะต้องขอโทษนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมค่ะที่สำคัญผู้สนับสนุนนะคะมีเมื่อกี้ถามว่าเบอร์โทรศัพท์ที่จะสั่งซื้อสินค้านั้นเบอร์อะไร 02-294-9898 นะคะ 02-294-9898 ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องดื่มเกลือแร่โพคริสเวทนะคะสินค้าที่อยู่ในนามซื่อสัตย์นะคะปลากระป๋องซื่อสัตย์แล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างที่ใช้ชื่อว่าซื่อสัตย์ ครับ คุณภาพคู่คุณธรรมตรงนี้ถ้าหากว่าใครสั่งซื้อครบ 750 บาท จะได้เสื้อยืดฟรีเลยนะคะเสื้อที่อาจารย์วันชัยใส่อยู่ตรงนี้ ครับ นะคะถ้าหากว่าไม่ถึง 750 บาท แต่ซื้อ 1 อย่างเป็นสินค้าซื่อสัตย์ก็สั่งซื้อแลกซื้อได้ในราคา 50 บาท ใครที่ซื้อ 10 คนแรกนะคะในสหพัฒน์โฮมเดลิเวอรี่นั้นก็จะได้รับกิฟต์เซตจากซื่อสัตย์ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามชมพบกันใหม่กับคุยกฎหมายกับทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัยสอนสิริ สิรินทานิยากร ที่ฟ้าวันใหม่นี้นะคะ คิดเพื่อชาติทำเพื่อคุณค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆดูแลสุขภาพกันนะคะ วันนี้เราทั้งสองลาไปก่อน สวัสดีครั ส บ วัสดีค่ะ